สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เต้นอูดูโอ Powered by Tross นี่สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามคำเรียกร้องดูรถโอแต่ละคันที่โอชอบแล้วก็สตอรี่ของมันแต่ละคันว่ามายังไงได้ยังไงทำอะไรไปบ้าง ได้เลยครับ ทำไมถึงชอบอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเต้นอูดูโอ Powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer ทำไมถึงชอบรถเก่า อันนี้เป็นคำถามที่คนจะต้องชอบถามมาก โอ้โห มันเริ่มมาจากพ่อมั้งครับพี่อูแบบว่าพ่อชอบเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยคันแรกๆเหมือนเด็กๆเขาชอบชี้ชอบเล่าให้ฟังเรื่องรถอะไรเงี้ยครับเหมือนคุยกับเขาก็คุยเรื่องรถอะไรเงี้ยครับ ก็คือพ่อชอบรถ พ่อบ้ารถ บ้ารถ คุยแต่เรื่องรถ แล้วตอนเด็กๆจำได้ไหมว่าพ่อขับรถอะไรแล้วโอถึงชอบ พ่อผมเป็นคนเยอรมันเนาะแต่แกมาอยู่เมืองไทย ผมนั่งอีซูซุตั้งแต่เด็ก เออ แต่ที่แกเล่าอ่ะก็คือมันจะมีแต่โฟล์คามันเกียมีแต่อัลฟา101 ตอนแกอยู่เยอรมันตอนแกขับหนุ่มๆอะไรเงี้ยครับคิดว่าเราจะหาเงินแล้วก็เล่นรถคลาสสิกแล้วก็เลยเริ่มมาจากไปเล่นรถเต่าไปเล่นรถโฟล์ก่อนแล้วกันเพราะมันถูกตังค์แต่ว่าพ่อเหมือนเขาชอบ fastback เขาบอก you should get a fastback อะไรเงี้ยผมว่าอะไรวะ fastback คือไม่รู้ว่า fastback เป็นยังไง ก็เลยแบบเราก็ไปถามผู้ใหญ่ที่เขาเล่นรถเขาก็บอกว่าเล่นเตาก่อน fastback มันเล่นยาก เพราะว่าเครื่องมันเป็นแบบเหมือนแพนเค้กมันร้อนอย่างเงี้ยพี่อู๋ก็เลย ไม่เหมาะกับเมืองไทย ก็เลยพอหาเงินได้ก็เลยซื้อเต่าก่อน ก็เลยเป็นที่มาครับ แล้วเต่าคันแรกยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม อุตส่าห์จะไม่ถามแล้วนะ คือเห็นมันไม่พูดถึงนึกในใจ ไม่แน่ ว่าอย่าถามดีกว่า ยังอยู่ครับ เห็นปะล่ะโธ่ เต่าคันแรกก็คือย้วยที่ขับไปกับพวกพี่ไป อ๋อใช่ ไป จำได้คันเขียว ที่พี่ คันเขียว อู๋เป็นขับเล่นแล้วพี่อู๋บอกรถอะไรของมึงเนี่ยคันแรกในชีวิตพี่ซื้อได้ก็ซื้อคันนี้เลย เลี้ยวหมุนพวงมาลัยตรงนี้แล้วรถมันเลี้ยวตรงนู้น มึงอย่าคิดว่าทุกคนเขาจะขายแดกเหมือนมึงหู แล้วของพี่อยู่ไหมของพี่อยู่ไหมอ้าวเดี๋ยวหัวเราะเสร็จแล้วจะรอโถ่เอ้ยพี่ จบเลยพี่เต้นไม่น่าพูด ของผมอยู่ คันแรกอยู่พี่ สเตปฟอนต์ไง อ๋อ จะเสร็จแล้วด้วยพี่อู๋ เสร็จอยู่แล้ว สเตปฟอร์มเนี่ยเสร็จพังมา5 รอบ คือรถอะครับมันก็เหมือนทุกอย่างอะใช้ไปทักพักหนึ่งมันก็มีอายุของมันถึงเวลาก็ซ่อมใหม่ มันต้องพังพี่ มันต้องผ่าน ครับแต่ถ้าอยู่กับพวกพี่ก็จะพังเร็วหน่อยแค่นั้นเอง ไม่เขาเรียกว่าช้า ใช้เคล็ดเรียกว่าใช้งานใช้จริง ไม่รถคลาสสิกที่ไม่พังคือรถคลาสสิกที่ไม่ขับอันนี้คือเรื่องจริง อย่างอวัสราเครื่องระเบิดไปครั้ง2 ครั้งอะ โอ้เข้าใจพี่ๆนะครับ เพราะว่าออกทริปกับพี่ๆหลายครั้งก็พังไปอีกคันหนึ่งคราวที่แล้ว จูเลีย ใช่ครับ ไม่ ก็แฮปปี้นะครับ อัน พัง นั้นฝาสูบมึงโกงอยู่ คันนั้นโกงด้วยครับก็คือพังนั่นแหละครับพี่อู๋ ก็พัง ตอนพังมันก็สนุกดีพี่ได้ไปนั่งหลายคันเลยคันนี้ บอกแล้วว่ารถพังไปออกทริปรถพังสนุกตลอดแหละ ถ้าไม่ใช่รถเราอ้าวคันแรก คันแรกมันเป็นคาร์บอนเกียร์ครับพี่เต้ โอเคปี แต่ไอ้นี่มันเป็นปี 58 นี่คือคาร์บอนเกียร์โฉมแรกพี่เต้น 58 ก็พอๆกับ356A คือพี่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคาร์เบนเกียร์เท่าไหร่แต่ว่าโอ้ตั้งใจจะทำสีอย่างนี้เหรอ สีเดิมโรงงานเขาเป็นอย่างนี้ ตามหาเนี่ยมันคือสีนี้พี่เต้นเพราะว่าพ่อโม้ไว้ตอนหนุ่มๆว่าสีนี้ อ๋อ มันก็เลยอยู่ในหัวไอโอก็เลยต้อง ว่า หา จะต้อ ให้ ง ได้ สีนี้ ครับผม คือมันจะเป็นออกแบบด้านๆเหรอหรือว่านิ้งไม่ได้ล้าง จริงๆสีมันประมาณนี้ ไม่พี่ พี่เต้นตรงนั้นมันมีการซ่อมสาดไปหน่อยนึงแต่จริงๆสีมันด้านอย่างนี้เลย คือสมัยก่อนน่ะมันเอาสีกับแลกเกอร์ผสมกันเลยแล้วพ่น อ๋อไม่ได้ ออริจินอลลี่มันต้องแบบ ไได้ นั้น เป็ชั้ แต่มันจะไม่เงาแบบนี้ ไม่ฉ่ำเลย มันจะไม่ฉ่ำแบบนี้อันเนี้ยคือสีแบบตอนที่ผมพ่นสมัยก่อนช่างก็ถามแบบจะเอาจริงเหรอบอกเอาเหมือนเดิมพอเขาอธิบายให้ฟังแบบโอเคเอาแบบใหม่ก็ได้ คือมันเป็นวอเตอร์เบสใช่ป่ะ ไม่ใช่มันผสมเข้าไปเลยอ่ะ อืม คือมันไม่ได้พ่น2 ชั้น 3 ชั้นนะมันรอบเดียวแล้วก็ขัดเอาอ่ะ แต่มันสวยดีนะ ชอบ ดูมี ชอบที่มันดิบๆพี่เต้นแล้วก็เอาล้อของมูลใส่ไปเพราะว่ามันเป็นด้านๆมันเป็นฝาอลูด้าน แต่นี่มันดูเหมือนแบบอารมณ์แบบความเก่าไม่เหมือน PA อ่ะคือมันแบบมันมีความแบบโบราณกว่า แล้วก็เครื่องมันยังแค่1,300เองพี่เต้นแต่วิ่งดีมากเลยพี่วิ่ง อ้าว โอ้โหวิ่งดีมาก อย่าง เล นี้ ย มันต้องเอาไปดันเนินหน่อยแล้วดิ มันวิ่งดีทุกคันเลยโอ้ขับอ่ะโอ้โหเยี่ยม เปิดฝากระโปรงรถขยับนิดนึงครับ ชอบมันน่ารักดีว่ะ เนี่ยพี่ อ๋อแต่คาร์บอนเกียร์เป็นเครื่องตั้ง
ครับ อุ้ยพี่ นี่ก็กองเดิมมันเลย ถ้าท้ายปอร์เช่เปิดงี้ ของ เซอร์วิส ใหม่ สบายเลยนะ ใช่ คือไม่ต้องมุดเข้าไปคือมึงนั่งแบบเห็นแบบทุกอย่าง 356แม่งเปิดมาช่องแม่งนิดเดียวนะ แล้วคันนี้เคยขับเอโอเคยมีแอดเวนเจอร์อะไรกับมันไหม อันนี้ก็มันจริง ๆ ได้มามันไม่สมบูรณ์สักทีพี่ก็เอาไปฟิตจนมันโอเคแล้วพี่ตอนแรกมันก็แบบออกแอกแต่พอสุดท้ายเราแก้เราก็โอเคเลยพี่เต้นแล้วก็มันก็วิ่งดีเลยสตาร์ทยังไงก็ติด เจ๋งไหนดูภายในหน่อยดิ แต่ก็ไม่ทำอะไรมันเยอะพี่ก็ปล่อยแห้งๆเลย นี่คือหมายความว่านี่คือสีเดิมเลยไม่ ใช่ ได้ ครับ ทำสี ใช่ครับเหมือนเจ้าของเก่าเขาพ่นไอ้แบบยางดำๆมาที่พี่เต้นเห็นนะรถมันเลยไม่ค่อยมีหนิมเท่าไหร่ เพนอ่ะ ไม่อยากทำใหม่อะพี่ ดีแล้วดีแล้ว คือ เพราะว่า อันเนี้ยมึงเล่นรถแบบญี่ปุ่นเล่นอ่ะญี่ปุ่นเนี้ยถ้าไม่ totally restore ก็ first paint นี่ first เจ๋งมาก first paint นี่คนเข้าใจน้อยนะ first เขาแห้ paint งๆ นี่ นะพี่ ไม่ธรรมดานะ first paint อ่ะ คือทำพ่นใหม่อ่ะมันเอาสภาพไหนมาทำก็ได้ ใช่ แต่ first paint นี่คือถ้ารถแม่งไม่ดีมาคือ ถ้ารถไม่ได้รักษามาจริงมันอยู่ไม่ได้ คือเงินมันไม่สามารถซื้อเวลาที่เจ้าของคนก่อนดูแลรถมาได้อะ ถูก แล้วเขาเหมือนไอ้พ่นในยางนั้นด้วยเหรอพี่หูมันก็ ไอ้ เลย body อยู่ shoot มัน ข้างล่างใช่ไหม สยก่อน ใช่ไอ้พ่นยางดำอ่ะพี่ใช่ เออ เขาจัดมาเต็มเลย โอ้โห เขาจัดเต็มทุกที่เลยฝากระโปรงข้างล่างเขา โอ้แต่ดีนะ ดี ถือว่าทำงานได้ผล คันนี้ตอนได้มาเครื่องเดิมปะ เครื่องนี้เลยพี่ โอ้โหสุดย แล้ว อด แล้วภายในเบาะนี่ทำใหม่ ถ้าออริจินอลมันจะเป็นสีเทากับดำพี่เต้น อ๋อ ถ้าวันหนึ่งโอ้ก็จะแก้กลับเป็นเทากับ แต่ ดำ มันก็เข้าดีนะ มันเข้ากับพวงมาลัยรถมันโอเคแล้วอะ อีกอันหนึงผมจะแปะก็คือจิ้งจกเพราะว่ารถพ่อผมก็แปะจิ้งจกไว้ตรงนี้พี่ อะไรคือจิ้งจก มัน วะ เป็นเหมือน จิ้งจกปลอมอ่ะ ตัว จิ้งจกปลอมอ่ะพี่พ่อผมเขามีฝรั่งเยอรมันไม่รู้เขามีแก๊กอะไรเขาแปะไว้ตรงนี้ไว้ยพี่ เขาแปะไว้แถวนี้เว้ยแล้วคนก็บอกเฮ้ยจิ้งจกจิ้งจก มันอาจจะเป็นมุกทักหญิงก็ได้พี่ ไม่รู้เป็นมุกอะไรของเขาอ่ะ มันต้องเป็นมุกอ่ะ แล้วพ่อผมบอกว่าทุกครั้งที่เขาขับไปมันก็จะหญิงก็จะทักเฮ้ยจิ้งจก อ๋อนี่ไง อะไรเงี้ย นี่ไง แล้วก็คนก็จะแบบซุบซิบไงเฮ้ยจิ้งจกอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่อันนี้แล้วมันเท่ดีนะพอใส่ล้อนี้แล้วแม่งแบบรถแม่งบอกสไตล์บักซี่มาโลนหน่อยๆอะ ยางเล็กมากเพราะว่ามันไม่รู้แกใส่โหลดอะไรมาเตี้ยเหลือเกิน โอ้อ๋อนี่ยางบางดี แล้ว กว่า ใช่พี่บางเจี๊ยบเลยอะเจี๊ยบที่สุดที่มีเลย นี่คือนี่แล้วนี่ตั้งใจนะไม่ใช่ว่านั่นนะเพราะข้างหลังหนานะแล้วเหมือนเขาตั้งให้หน้ามันเบรกหน้านิดๆ หน้า อะ มันปักนิดนึงพี่ นะ แต่ช่วงล่างหน้ามันก็เป็นแบบยังเป็นแบบพวกไอ้คิงพินใช่ไหมพี่ โอ้โหมันโอ้ชอบเพราะว่าพอมันไม่เป็นในพวกเบาจอยมัน นุ่มเหรอ มันเบาหย่องเลยพี่เต้นเหมือนมัน หรอ เหมือนไม่ช่วงล่างหน้ามันนิ้วเดียวเลยเวลาเลี้ยวอ่ะแต่พวกพอเป็นบอลจอยมันจะเริ่มหนักแล้ว ใช่ ใช่ พอเป็ คินมันจะเบา นี่นั่น แต่มันไม่คม สวย มันไม่คมใช่พี่ แต่มันเบา แต่ชอบความไอ้ไม่คมของมันครับ ชอบอ่ะ โอเค คันที่หนึ่ง คันต่อมาคันนี้ก็อาจจะเห็นป่ะที่เราเคยออกคลิปแล้วว่าคันนี้ คันนี้ออกทริปอันนี้คือไปดันเนินกับพี่ ทุ่งบัวตอง ๆทุ่งบัวตอง นนี้เราก็ยัง Amazing อยู่เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง1,300 เครื่อง1,300 ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะมา สำหรับคนที่ไม่เล่นอัล เขาไป ฟา ลงส นะ นามด้วย ไอเนี้ยของหายาก ใช่ น้องครับถ้าพ่อใครจะถอดทิ้งโทรหาพี่เลยครับ เขาเรียกว่า พี่รับทั่วราชอาณาจักร กองอะพี่ ชิ้นเนี้ย กลองเขาเรียกว่ากลองพาด Cross คือถ้าใครเล่นอัลฟาใหม่ๆแล้วแบบเห็นฝาแคมเนี่ยที่มันมีเว้าลงไปแล้วแบบมันอะไรวะ เนี่ยมันคืออันนี้ครับ มันจะเว้ามันจะรับไอตัวเว้าของฝาแคมพอดีฮะมันจะ หลังจากนั้นก็จะเป็นกลองกลมๆเป็นแบบกระบอกมันเป็นเหมือนกระบอกออกนู่น มันคือซีรีส์วันพี่ ใช่ใช่ใช่ หน้ามันก็เลยเหมือนยังไม่มีรูใช่ป่ะพี่อู๋ อืม บางทีมันจะมีรูตรงนี้ มันจะมี ด้วย รูข้างล่างไม่ถ้า ครับ เกิดเครื่อง1,300มันไม่มีรูถ้า1,300ไม่มีรู คือคันนี้เป็นสเตปฟรอนต์ อ่า ไออัลฟาสเตปฟรอนต์ซีรีส์แรกที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยพี่ว่าแดชบอร์ดรุ่นเนี้ยแม่งสวย คือสวยกว่ารุ่นหลังๆสวยกว่า ที่เป็น2โหนก อันนี้เขาเรียก ใช่ แดชบอร์ดรุ่นโบ คือมันดูแบบอิตาเลียนมากเลยแล้วแบบพวกแบบสมัยพี่ว่ายุคเนี้ย อ่า มันจะคล้ายๆกันหมดพวก Ferrari Lancia อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ย ได้อารมณ์พี่ ใช่ ชอบไมค์มันภาษาอิตาเลียนด้วยเวลาคุยกับเพื่อนมันก็ตอแหลดีพี่ เฮ้ยเบนซีน่านายหมดยังอ่ะ เฮ้ยออริโอเราหมดแล้วอ่ะเพื่อนอะไรเงี้ย ฟังดูตอแหล เนี่ย อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเยเกอร์เนี่ย ไอ้วิกเลีย วิกเลียแล้ว วิกเลีย แล้วก็ชอบพวงมาลัยมันด้วยครับ
พวงมาลัยมี 2 แบบฮะ มี 3 ก้านก็มี ใช่พี่ก็ถอดเก็บไว้ แล้วพี่อู๋ใส่พวงอะไรครับ ใส่โมโตริต้า อันนี้มันปี อันนี้ก็ปี 6 กว่าถูกป่ะ 68ป่ะพี่ ไอ้นี่มันเก่าสุดแล้วพี่จำไม่ได้ เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ ผมงงกับปีอัลฟามากพี่ เดินไปถามให้แบน ไอ้คันนี้มันปีอะไรวะลืมไปแล้วอ่ะมันบอกปีมาเสงบ้านมึงเลย คือมึงตอบไม่รู้ก็ได้ไม่มี อัล ใคร ฟา ว่า ปีมาเสง ไม่คือพี่ถามเพราะว่าจริงๆอะมันไม่ได้2คันนี้มันไม่ได้ไกลกันมาก เนี่ยไอโอผมว่าไอโอจำถูก58 59แถวนี้เพราะรถผมว่า59 เทียบกันไอ้นี่วิ่งดีกว่าเยอะเลยพี่ทั้งเครื่อง เฮ้ย พัน อัลฟาสมัยนั้นมันแอดแวนซ์มากนะ ช่วงล่างอย่าง นี่ ช่วง พี่ ล่างหน้า ไอ้นี่ยังดำเบรก4ล้ออัลฟาผมดิสเบรก4ล้อนะ ใช่เครื่องมันก็เป็นทวินแคมอะไรอย่างเงี้ยคือยุคนั้นอ่ะ ปอร์เช่ Alpha ปอร์เช่รุ่นนี้ยังดำอยู่เลยมั้ง356อะเกียร์นี่5เกียร์ด้วย เออ นี่ คือต้ เห็ อง นไหม บอกว่ายุคนั้นอ่ะถ้าเกิดเทียบกันปีต่อปีอ่ะ ขับเหนื่อยนะ ถ้ายุคนั้นแม่งไม่มีใครกินเอเลี่ยนได้ก็ยุคเฟอร์รารี่แบบโคตรรุ่งเรือง F1 อะไรช่วงนั้นแหละ ครับ เยอรมันยังแบบคำทางอยู่ แจ๋วฮะ คันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรมีเมมโมรี่กับมันเยอะแล้ว ครับ ครับเพราะ เจ้าของเขาก็งงเพราะว่าโอ้ซื้อเขามาแล้วเขาก็บอกว่าแบบโอ้โหเอาไปดันเนินเสร็จแล้วเอาไปลงสนามต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบประทับใจเหมือนกันว่าไม่พังแต่สุดท้ายจอดพังเหมือนกัน จอฟ้าที่จอดแล้วพังตลอดเลยนะ ครับ มันโดยเฉพาะปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์เนี่ย อืม ตัวดีแล้วก็หม้อลมเบรก หม้อลมเบรก เบรกติดอัลฟาเนี่ยไม่ต้องไปดูคาลิปเปอร์ดูหม้อลม พี่ หม้อลมเลย พี่ก็เคยเป็น มันอยู่กับเฮดเดอร์แล้วไอ้ไดอะแฟรม แต่แฟมชอบ มันค้าง ครับ แต่ว่าถ้าใช้บ่อยจะไม่ค่อยมีปัญหา จอดก็จบ จอดก็จบเหมือนกัน ก็จบ จบอีกแบบนึงแต่จบเหมือนกัน บางทีก็จบเหมือนกัน แล้วแต่วัน คันต่อไปครับ ขั้นต่อไปก็คือนี่ฮะ คือพี่ก็มีความผูกพันกับรุ่นนี้นะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยพี่ก็นั่งรุ่นนี้เหมือนกัน ครับพี่ แม่พี่ใช้แล้วก็เมื่อก่อนนี้ อืม ตอนเด็กๆที่บ้านทำรีสอร์ทที่พัทยา ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะนั่งคันเนี้ยจากกรุงเทพไปพัทยาเป็นสีแต่ว่าของพี่เป็นสีเหลือง ไม่รุ่นนี้ เดี๋ยวก่อ รุ่นนี้มีออโต้แล้วเหรอ เอาใหม่ของพี่แม่งอาจจะเป็นแวนว่ะใช่ไหมมันมี มีแวน แวน แวนก็มี โทษพี่จะเป็นแวนเพราะพี่จำได้ว่าพี่นั่งข้างหลังแล้วมันร้อนชิบหาย เพราะมันเหมือนกันหมดเลยพี่จ ใช่ ริงๆแล้ว ใช่ มันแค่แบบว่ามีตรงนี้โผล่มาหน่อยตัดตรงนี้ทิ้ง แล้วมันเป็น เลอะเลือนนะเราอะ ใช่ไหมก็เป็นสองประตู อยู่มานานแล้วดิเนี่ยเลอะเลือนน่ะ โอ้ยอูเอง อย่าเพื่อนกัน นี่คือจะโชว์รถทำไมเหรอไม่ใช่ น้องอูเอง โอ้โห อย่ไป เข้า ทำ สินค้ากันเนียนมากเลยพี่ๆผมต้องเรียนรู้แล้วแหละ ก็ใช่ของพี่มันเป็นไอ้นี่เป็นแวนว่ะ อ๋อ ก็เป็น A square back ใช่เป็นสแควร์แบ็กจำได้เลยว่านั่งข้างหลังแม่งจะร้อนๆหน่อย เพราะว่าเครื่องมันอยู่ท้าย ใช่พี่ แล้วก็มันจะมีปัญหาความร้อนมาก่อนใครเลยอันเนี้ยพี่เต้น ใช่ อันนี้ผมรู้สึกว่าตอนนั้นซื้อมาประมาณ150,000พี่ เจ้าของรถคันเนี้ยเขาถักเดดล็อกถึงตูดเลย รถเขาตอนนั้นไม่มีสีเลยพี่ คือสีมันแห้งมากเลยเหล็กล้วนเลย แล้ววันที่ผมไปซื้อ แกก็ โอ้รถพี่บางมาก โอ้ดูโต๊ะทุบปุ้งหลังคาบุบปึ้ง ผมก็แบบในใจรู้ว่าบางแต่พี่ทุบทำไมเนี่ย พี่ทุบทำไมอะไร แล้ว เงี้ย ไงแล้วก็ไปดันขึ้นมา แล้วเขาก็ทุบขึ้นมาป้องบางบาง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอคันนี้เลยอีกประมาณ 6 ปี ไปทำ ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ก็คือเจ้าท้ายลาดพอดี คันนี้คือเดิมไหม เดิม คำว่าเดิมพี่คืออะไร ก็เลยฟังมันอยู่ว่าเดิมของมันคืออะไร เดิม เกียร์ก็เปลี่ยนเครื่องทำเต็มที่สุดที่มีแล้วพี่ในบ้าน อันนี้คือเครื่องแพนเค้ก เครื่องแพนเค้กโฟกซิ่งเขาจะทำกับเต่าพี่ อืม แต่โอซ่ามาทำกับท้ายลาด เพราะว่ามันร้อนแล้วก็ระบายความร้อนยาก แล้วความร้อนทำไงอ่ะ ก็เอาทุกอย่างมาช่วยมีออยล์ oil คูลเลอร์แล้วก็มีออยล์ซ้ำมีอะไร นี่ครับโจ๊ก brother this is the pancake ไอ้หี อันนี้one ไม่เกี่ยวอันนี้คือไม่เกี่ยว กาวแดกตัวถังไปแล้ว มันก็เล็กมาก ไม่แบบช่องดูดอากาศแม่งแทบจะแบบชนตัวถังอยู่แล้วว่า อันนี้คืออัน คา นี้ บู ข ไหม อ ถ้าเกิด ถาม แบบ เป็นความรู้คือถ้าแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าไทป์โฟถูกป่ะที่ถามไม่ใช่เลยเพราะว่า 914 อ่ะมันก็ใช้มันคือจริงคือ 914 คือเครื่องไทป์โฟไง แต่โอ้รู้สึกว่า Type 4พี่เต้นมันจะใหม่ไปกว่านี้อีก อันนี้มันน่าจะเป็นก็คือยัง Type 3 อยู่พี่ โอเค แต่นี้ก็กว่าจะสำเร็จก็นานพี่เต้นเพราะว่ามันร้อนแล้วมันก็อะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรก สาร์ทเสียงดังมากเลยตึ้งตังตึ้งตึ้ง ตอนแรกไม่รู้ว่าไอ้นี่ปิดอยู่นะนึกว่าแบบอยู่ในนี้ก็นึกมันก็เหมือนจะมีพื้นที่ให้ระบายอากาศโอ้โหเท่แบบนี้มึงไม่รอดว่ะคือความร้อนไม่รู้จะไปไหนอะ ครับ คือมันขับอยู่ในยุโรปมันโอเคไงเพราะบ้านมันไม่ได้ร้อนเท่าบ้านเราไง แล้วเราก็ซ่าใส่ลูกเลิกใหญ่ไปด้วยพี่ ลูกการข้อ คือ เปลี่ยนหมดเลย อันเนี้ยจริงๆจะบอก ยัง 2,000 อยู่ปะ 2,000 เลยครับ จะบอกว่าแอร์คูลแล้วจริงๆ มันก็คือออยล์คูลอ่ะถูกไหม แต่อันเนี้ยตอนแรกคือจะเอาไปออกทริปกับพี่ๆแต่
เอาขึ้นทางด่วนปุ๊บแม่งหลับไปเลย มันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะว่าเหมือนรีบกดเกินแล้วมันระบายไม่ทันไอ้สปริงวาล์วแบบมันเหมือนไปจอดนานแล้วมันเป็นสนิมเป็นเหมือนตามมดอะพี่ ค้าง มันหักพี่สปริงวาล์วมันหักไปหมดเลย เกียร์นี่คือสลักเกียร์ถอยหลังเหรอ เกียร์สลักเกียร์ถอยหลังพี่ ไม่นี่คือที่ปลดเกียร์ถอยหลังใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ใช่แบบยิงตรงยิงตัด ไม่ใช่พี่อู๋ไอ้ตรงเนี้ยสีน้ำตาลอะอันเนี้ยคือปกติบ้านเรามันจะเป็นสีดำพี่แต่ผมส่งไปถามคนเยอรมันแล้วว่าเท่าไหร่เขาบอกว่ามี we have NOS 80,000ผมก็เลยเดี๋ยวผมซื้อที่เมืองไทยแล้วพ่นเอาดีกว่า 3,000 NOS จบ NOS New Old Stock นะครับ NOS นะครับ New Old Stock นะครับ แล้วก็พวงมาลัยผมก็ไม่ค่อยใส่ของแต่งพี่เต้นโอ้ยจะชอบของเดิมไม่รู้เป็นไรแล้วว่ามันขัดจับง่าย น่ารักดี อืม จริงๆรถเก่าๆพวงมาลัยบางๆใหญ่ๆแม่งขับดีสุด ชอบรู้สึกมันสบายพี่เต้น คือ ก็เลย ถ้าก ลับ ใส่ ม ยางตรงสเปคพวงมาลัยเดิมน่าจะขับดี ใช่ ผ้านี้ก็คิดเองพี่เต้นพี่อู๋ ดีนะ ใช้ ชอบ พวกนี้โอก็พ่นเองคิดเองว่าโอจะเอาสีนี้แล้วนี่ก็ไปเอาผ้าโซฟาที่คนรู้จักมา แล้วก็ผมก็เอาสีน้ำตาลอะไร แต่ เงี้ ก็ ย เข้ายุคนะเหมือนผ้าทวีตใช่ไหม ครับ ดูไม่ออกอะว่าไม่ใช่ยุคอะ สวยดี ล้อนี่ล้อ ฟุช เดี๋ยวปิดประตูระวังตูด ล้อ อ่ะ พ่อนี่ล้อแท้นะ ล้อนี่ล้อแท้ นี่ ไอโอบ้าบอใส่ล้อแท้ อัน นะ นี้4 นิ้วครึ่งป่ะ หน้าสี่หน้า ใช่ ใช่เหรอเดี๋ยวนี้ยางเลยเนี่ย ไม่รู้ หน้าสี่หลัง นี่มัน Deep Six นี่หว่า หน้าสี่หลัง แขน หก พี่ ค ห รั ลั บ ง6อันนี้ Deep Six ใช่ไหมก็ถึงบอกไงมันไม่ใช่ ไอ้ สี่ Deep ปะวะ นี่185พี่ ไม่อันนี้Deep Six อันนี้ดิฟซิกแน่นอน แต่ ว่า ข้ห ยาง185หน้าไม่ใช่แต่อันนี้มัน ไม่ใช่ หลัง185นี่มัน6แน่นอน หน้า 4.5 พี่ อืม แต่คือเบามากเลยเบาเกิน ใช่ เพราะปกติเราใส่ของรีโปอย่างเงี้ยมันกำลังดีแต่พอใส่ของแท้แล้วเฮ้ยมันเบามากเลยคันเนี้ย ถ้าล้อเดิมเป็นกระทะเหล็ก กระทะเหล็กครับ ดิสเบรกไม่ ดิสเบรก เดิมก็ดิสเบรกเหรอ ไม่น่าจะใส่ โอ้ใส่ครับ อ๋อ คือคันนี้เป็นสลิปเปอร์ Slipper ของแท้ เป็นสไตล์สลิปเปอร์ถูกไหมเหมือนแบบดูเดิมๆนิดห แต่ น่ ซิ่ อง ยแต่เดียวซิ่ง ใช่ โอเค ตอนแรกมันเป็นสีดำไม่ใช่ อ๋อเหรอ ครับ สีนี้สวยดี แต่นี้มันแบบมันเป็น Family Size ดีเนาะถ้าเทียบกับคาร์เมนเกียร์กับอัลฟานี่คันนี้มันดูใหญ่กว่าเยอะเลยนะ มันดูนั่งได้แบบ นั่งสบายอ่ะ คือข้างหลังเหมือนดูนั่งได้จริงจังอะ แล้วมันเป็นโฟล์กที่ขับดีกว่าทั้งเต่าทั้งคาร์มันเกียร์ ครับ แล้วเพราะอะไรถึงขับดี คือดีเพราะว่า ตัวถังด้วยครับพื้นมันไม่เหมือนกับ แพลต เต่า ฟอร์มมันดีกว่า ครับแพลตฟอร์มดีกว่าตัวถังมันหลายชิ้นแน่นกว่าเยอะเลย โอเค เอางั้นเรามาดูเครื่องกันนะครับ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ก็ไม่ดูเรื่องเฮียเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้ เอาเหรอ อยู่ด้วยกันปะเนี่ย อยู่ สีนี้มันอยู่ในใจพี่เต้นมันมีโฆษณาโฟล์กของดัสตินฮอฟแมนสมัยก่อนเขาจะเป็นคนโฆษณาท้ายลาดเท่านั้นเขาจะเดินมันมาจากหนังอะไรวะจอร์นฮอฟแมนตอนนั้นอ่ะ ไม่รู้กันเล่นหนังอะไรพี่แต่คือแบบตัวเล็กแบบหล่อๆหน่อยแล้วก็เขาก็โฆษณาคันเนี้ย หรอ เออ large trunk. อันนี้ Volkswagen. อันนี้อดีตมันคือเป็นเสา เป็นเสาวิทยุครับแล้วมันไม่มีก็เลยเอาเหล็กเนี่ยคือ ดี กบเข้าไปครับ ดี อา ครั จา บ รย์อู๋ เพราะถ้าไม่ปิดถ้าเป็นเสาอยู่หนิมจะแดก ครับผมก็ พี่เคยเจอว่าเก่าๆน้ำแม่งเข้าไปในท่อ เหมือนเขาทำผมหายแล้วเขาก็ก็ดีเหมือนกัน มี ดี ตะแกรงกันไฟนะครับ แต่แกงอันนี้ก็หมูย่างเกาหลีเวลาเราไปแคมป์ ซิ่ง ถอดออกมาได้ ถอดมาย่าง แล้วก็เป็นกระชอนล้างผักได้ด้วย ได้ครับ เปล่าพี่จริงๆไว้เสด็จน้ำบะหมี่ ได้หลายอย่างค อ รับ เนกประสงค์ไอ้เหี้ยโอเคฮะ คันนี้ปี 1966 ตรงปีครับ เฮ้ยนี่ปีเดียวกับพัสลา โหพี่แต่คันนี้ดูเนี้ยพัสลาเยอะเลยอะ โอ้โห โอ้โหพัสลามันผ่านศึกมาเยอะ โอเค เอาอะไรพี่จะเอาอัลฟาหรือพี่จะเอาเต่า เอาเต่าดิ คันเนี้ยจริงๆอ่ะผมแบบเลือก เพราะว่าคันเนี้ยผมเห็นวันนั้นเราไปงานเราไม่รู้เราไปเจอโอ้แล้วโอ้ขับคันนี้ม ไปงานลองจิ้นกันครับ งานลองจิ้น ครั ใช่ บ ครับ โคตรเท่ ใช่ปะ ผมขับคันนี้ไป แล้วพี่แบบเชี่ยคันนี้แม่งโคตรเท่เพราะว่าจริงๆโอ้เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีคันที่เขาทำเองก็คือที่ทำกับมือก็คือน้องย้วย ครับ ที่ไปมาเลเซีย กะลาวแล้วก็มีน้องดำชื่อนะน้องอะไรนะ น้องดำผม น้องดำ จอแบ่ง น้องดำ 47 ปี 47 ผม ซึ่งไปขับไปเราขับไปทับสแกร์กันอันนั้น สแก ข ร์ องคันโอบอกทำเอง ครับ แต่คันเนี้ยผมชอบผมเลยบอกขอเป็นคันนี้ สีมันเปรี้ยวมากเลยนะพี่ เป็นสปริตวินโดว์ครับ อันนี้เขาเป็นหลังคาถลก
แต่งเป็นเหมือน KDF จริงๆมันคือเหมือนเต่าสมัยก่อนมันชื่อ KDF Wagen นะพี่เต้นไอตอนที่เป็น KDF อ่ะมันจะใส่16แล้วก็ เป็นยางลุยๆ พอเป็น16มันใส่ไม่ได้เพราะปกติเต่ามัน อ่า 15ผมก็เลยเป็นยางรถไถมา เมื่อก่อน เฮ้ยจริงเหรอ อันนี้คือยางรถไถเลยพี่ ยางรถไถ แท็กเตอร์อะ แท็กเตอร์เลย แล้วมึงขับบนถนนมันไม่แบบ ก็ผมตอนแรกผมก็ เบาๆ ตอนที่มันเรียกว่าวิ่งไปอ่ะพี่อู๋มัน อ่า ถนนมันไม่มีหลุมเลย ดีมากเลย นุ่มเลย ดีมากเลยคันนี้พอฝนตกปล่อยๆพี่ เท่านั้นแหละ ผมเหยียบเบรกคันนี้รถไม่หยุดเลยคันนี้ รถมันไหลพี่มันไปเลย ยางไง แล้วมันดังแบบมันดังอู้อู้แล้วรถผมก็เอียงแล้วผมว่าเกือบจะฟาดคนอื่นแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันขับไม่ได้ในหน้าฝน แต่ก็มัน ถ ก็ นนแห้งเท่านั้น ถนนแห้งเท่านั้นเลยพี่อู๋ ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลุกอะไร ไม่ใช่ซาฟารีไม่ใช่อะไรคือมันคือสำหรับแบบ ไปลบ ที่นี่คือรถทหาร จริง ๆ แล้วถ้าออริจินอลเขาเลยเขาจะเป็นแค่เครื่องแบบพี่1,100อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นถ้าตอนเป็นรถเขาเป็นขับ4พี่เต้น อ๋อเหรอ รถเต่าเนี่ยจะเป็นขับ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย 4ตอนนั้นเลยเกิดสงครามก่อนเขาก็เลยเอารถทั้งหมดทำเป็นขับ4ก่อนไปลุยก่อนไปลบกันก่อน อ๋อคือไว้แบบขนทหารขนนู่นขนนี่ ใช่ครับพี่เต้น แล้วเมืองไทยมีไหมโฟล์ขับสี่ มันไม่น่าจะ ไม่มีครับพี่เพราะว่าเกียร์มันก็ต้องเป็นขับ4พี่อู๋แล้วก็เครื่องมันก็ต้องเป็นเครื่องพันเดียว คือสมัยก่อนมันก็คงเป็นเทคโนโลยีที่โบราณมากมันคงอาจจะไม่ช่วงยุคนั้นมันก็พังหมดแล้วอะ แต่ผมมีเครื่อง1,100ที่ใช้อยู่นะพี่เต้น เหรอ ใช่ก็ไอ้คันขาวผมจอแบ่งอะเป็นเครื่อง1,100เดิม โอ้โห ครับ พี่เต้นมันวิ่งได้120นะ จริงเหรอ เครื่อง 1,100 โฟล์กนะวิ่งได้120จริงๆนะ แต่ก็คือแทบจะหลุดออกมาแล้ว นั่งคนเดียวไม่มีของห้ามมันปุ๊บ แต่พี่อู๋แต่มันวิ่งได้จริงๆ แล้วก็จริง ๆ แต่ก่อนรถผมอะมันเป็นคิงพิน อ่า ผมเอาเป็นบอลจอยเหมือนกัน อ่า เสียดายทุกวันนี้อยากกลับไปเป็นไอ้เบาๆ เพราะว่าเครื่องที่เบาๆกับช่วงหน้าเบาๆมันเข้ากันไงพี่เต้น ขับสนุกขับสนุ แต่ ก ว่าตอนนี้มันก็ดีเพราะว่าเจอหลุมมันก็นิ่งเลย ว่าคิงพินเจอหลุมนี่อย่างนี้เลยนะ ใช่พี่อู๋ ย้อยไปเรื่อยๆ อย่าง บาง นี้ คน เลย ไม่รู้เพราะว่าขับไป ยังไง พวก นะ ผมอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ได้ทะลึ่งนะ แต่คือผม มึงยังไงนะคิงพินยังไงนะแล้วมึงยังไงนะ ผมอุตส่าห์ทำให้มันดูแบบ พี่อู๋เขา ทำให้มันดูแบบ พี่อู๋เขา ทำให้มันดูแบบ พี่อู๋เขา โอเคเพราะคันนี้พี่ชอบมากเพราะว่าพี่ชอบลุคมันแล้วก็สีด้าน แล้วก็ เท่อะ ที่โชว์พี่เต้นวันนั้นน่ะก็คือ โอเคมันพวกจอไข่มันก็ไฟกระดกพี่ แต่ไฟกระดกจอไอ้พวกจอแบ่งเนี่ย อืม มันจะต้องหมุนที่มือจะไม่มีก้าน ใช่ป่ะพี่ หมุนเหรอ ใช่มันจะเป็น นี่ อย่างเงี้ย โชว์หอย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันน่ารัก เจ๋ง มั ว่ะ มันจะไม่มันจะปกติมันจะเป็นก้าน แต่ถ้าอันเนี้ยก็พี่ต้องยกมือไปบิด พี่ต้องแบบพี่จะซ้ายพี่จะขวาใช่ป่ะ เชี่ยเจ๋งอ่ะ พี่ต้องบิดเอา อันนี้มันเป็นแมคานิกเหรอเป็นแมคานิกกับสปริงเลยใช่ไหม เป็นขนลวดอยู่ในนี้พี่เต้น โอเ แค่นั้นเลย ไม่ได้แบบมอเตอร์อะไรเลย ไม่เลยมีขดลวดเหล็กอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าไฟมาเกินก็ไหม่ไฟลุกตรงนี้ไฟมันมาเกินไอ้ขดลวดมันรับไม่ได้ เขาอาจจะพันมา 12ไอ้ไฟไอ้ขดมัน 6 แล้วก็เวลาสตาร์ทจานนี่มันใส่เกียร์อยู่ป่ะ ใส่อยู่ เดี๋ยวกูว่ามึงใจเย็นนะ มึงก็เข้าทางนั้นไหม มึงจะยังไงนะมึงอย่า ขับรถฆ่าพิสดาร มึงอย่าพลิกแพง โชว์อยากโชว์พี่ก็เลยรีบ มึงอย่าพลิกแพงอย่าพลิกแพง ไปโชว์ด้านนู้นไปโชว์ด้านนู้น ส จาน ตาร์ท เต้นนี่ไงก็เวลาสตาร์ทอ่ะมัน อ่า ถ้าเป็นพวกปี 53 มันจะปรากฏแล้วก็แดชบอร์ดมันจะไม่เหมือนเขาแล้ว มันไม่มีเก๊ะไม่มีที่ปิดเก๊ะแค่พี่ เดี๋ยวนะอันนี้ปีอะไรนะคันเนี้ย อันนี้ประมาณ4กว่า4 5 4 ลึก 6 มากโอเค ก็ แล้วก็ สปิดวินโดว์ไง สปีดวินโดว์แล้วก็ตามันยังจะเป็นตา KDF วางเกนอยู่พี่เป็นเฟือง จะมีไฟ แล้วก็ เฟือง แล้วก็เฟืองมันก็ใหม่ก็เฟือง อ่า ตรง โอเค รุ่นกันพี่ แล้วก็พอสตาร์ทมันก็จะมาเฮ้ยใช่ป่ะพี่แล้วก็สตาร์ทไง มีปุ่มสตาร์ท นี่ เฮ้ย อันนี้ก็ใบปัดมั้งใบปัดกับไฟพี่ ใบปัดนี่เล็กมากเลยเนาะ ใบปัดเขาเรียกว่าใบมีดโกน เลเซอร์เบลด ใบมีดโกน คือที่ผมชอบคันเร่งมากเลยเหมือนไม่อยากให้กูเร่งสักเท่าไหร่อ่ะ คันเร่งก็รถพี่อู๋ก็เป็นอย่างนี้ป่ะครับ ไม่เป็นแต่อันนี้ พี่ ไม่ อู๋ เหมือน เขาแต่ง แบบ บึนกว่าหน่อย ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่ง ไม่มีเดิม อันไม่ได้แต่งมันมาอย่างนั้น ครับโอ้แต่งแล้ว พี่ดูเบาะด้วยตอนนี้ยังไม่เข้าที่ย้วยมาก เฮ้ยแต่มันแบบขับอย่างเงี้ยมันดีนะ จริ พี่ ง เวลาอารมณ์อ่ะ เบาะอันเนี้ยก็คือไม่มีการปรับ เออ คุณนั่งได้แบบเดียวไปจน
ตลอดชีวิต จนคุณทนไม่ไหว จนคุณทนไม่ไหวคุณต้องลุก มันประมาณมินิอ่ะมินิคือยก ใช่ใช่ แข็งทั้งตัว แต่ว่าพับได้นะครับพับได้ อู๋พี่อย่างนี้เดินคันเร่งเนียนเลยนะเพราะมันเป็นลูกกลมๆอ่ะมันมีเหมือนแบบไอ้นี่ยกออกมาแล้วนอนอะไรสักอย่าง อันเนี้ย ใช่ พี่ ไหม ยกไอ้เนี้ยออกไปเลยแล้วมานั่งข้างนอกเลย แล้วไอ้เนี่ย นั่งแคมป์กัน แล้วไอ้นี่ออกมาแล้วไอ้นี่พับลงอะไรไม่รู้ผมเคยเห็นในรูปอ่ะ อ๋อมันทำให้มันแบน มัน ๆ แบบ ได้ เรียบหมดเก็บของทั้งหมดก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง พี่ดูก้านพวงมาลัยดีกว่า ใช่ไม่แค่พูดอะไรพี่ว่ามันเหมือน Porsche Design โมโม่ Porsche พี่ว่า คล้ายๆกันนะ พี่ พี่ ว่ามันเอามาจากไอ้เนี่ยคล้ายๆ ใช่เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเลยเนี่ย เห็นไหม แต่ของพี่เต้นอาจจะตรงฮะ ใช่ ตรง ใช่แต่ว่า สย ลักษณะการดีไซน์มันคล้ายกัน ไม่ไอ้นวมกลางมันต้องมีเป็นกฎหมายสมัยนั้นว่าแบบถ้าเกิดคนขับหนักกระแทกอ่ะจะได้ไม่ตาย จะช่วยเหรอเหี้ย ก็เบาลงอ่ะเบาไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเข้าไปนะมึงครับ Porsche Design โมโม่น่าจะได้อินสปายมาจากพวงมาลัยนี้ กระจกมองหลังก็เป็นตรงรุ่นเขาพี่เต้น น่ารัก เขาเรียก มาก รักบี้ ไหน เหมือนลูกรักบี้เขาเรียกรักบี้ รถยุคสมัย เดียวกัน 50น่ะมันไม่ค่อยสนใจเรื่องอะไรพวกนี้มากเพราะรถมันน้อย สมัยก่อนมันไม่ได้แบบมีรถอะไรเยอะแยะมากมายเป็น invisibility แต่ไอ้กระจก อไ หลังนี่แม่งเท่ว่ะพี่มองอย่างนี้แล้วแบบแปะแสงลงแค่นี้นะถ่ายรูปไว้ก่อน กระจกไม่มีหูช้าง ใช่อันนี้ ก็จะ ไม่มี เป็นแบบชิ้นเดียว วิ่งไปก็ไม่มีลม คือครั้งแรกที่พี่เห็นอันเนี้ยที่พี่ชอบคือความ simplicity ของมันอ่ะความ simple ของดีไซน์อ่ะ ครับ มัน simple แบบสุดๆ มันไม่มีเส้นสายอะไรเยอะแยะเลยอ่ะสวยมากอ่ะ คือ แล้วก็ยกสูงด้วย แล้วก็ไอ้ที่ส่องทะเบียนนะพี่เต้นมันจะใหญ่ที่สุดที่มีแล้วครับ อันนี้คือ อ๋อเนี่ยเหรอ เขา พี่อู๋ดู บ้านเรามันจะมีแบบจมูกแม่มดอะพี่อู๋พวกจอไข่ อ่า อันนี้เขาจะฝรั่งมันจะเรียกว่าโป๊ปโนส กระโปรงรถอ่ะ กระโปกกระโปก ไม่ใช่ครับโป๊บอ่ะ กระโปกโป๊ปอะไรวะพี่ โป๊บ กระโปก ไม่ใช่กระโปรงครับโอ้ยเหี้ย อู๋อะไรอาร์ต อ๋ออะไรเคลื่อนอย่างนี้น่าจะเป็นมึงเหรอ เอาพี่ครับกระโปรงรถเป็นศัพท์เทคนิคของช่างไทยจริงๆนะ กระโปรงรถ ไม่ กระโปรงรถคือไอ้ ลูกหมากเหรอพี่ ไม่กระโปรงรถคือไอ้ transaxle ข้างล่าง แต่เมื่อกี้ รีย คุณบอกกระโปรงโนส เขาบอกว่าโป๊ปโนส โป๊บโนสโอเคครับโป๊บโนส โป๊บโนส ฝักไฟ แค่ที่ส่องทะเบียนพี่ เสียงดี แล้วก็ไอทะเบียนสมัยก่อนมันจะเป็นเชฟนี้อะพี่ที่เยอรมันแล้วก็มันจะเป็นตัว W นะพี่ฝา แล้วก็ไฟท้ายจะเล็กที่สุดแทบไม่เห็นอะไรเลย ใช่เล็กอันนี้ไฟเบรกอย่างเดียวเลยใช่ปะ ไฟเบรกอย่างเดียวครับ แล้วก็อันเนี้ยไอ้กันชนก็จะเล็กที่สุด อันนี้เขาเรียกบานาน่าเลยพี่ กล้วย แล้วอันนี้ก็เป็นรูสตาร์ทแข็ง อ๋อเมื่อก่อนนี่หมุน ใช่ครับเข้านี่ให้เพื่อให้มันล็อก โอ้โห แล้วก็เสียบเข้าแข็งแล้วก็หมุนแล้วก็ตึ้ง กลิ่นน้ำมันท่วมหอมชื่นใจ ตะกี้เหยียบเยอะไปนิดนึงครับ คืออันนี้หมายความว่าในถ้าเกิดสตาร์ทไม่ติดถูกป่ะก็ต้องใช้แคร้งเอา ใช่ครับ แต่ต้องเป็นเครื่อง1,100นะพี่ ถ้าพี่มาแข็ง1,600ไหลพี่เต้นอาจจะหลุด แล้วก็ท่อเขาจะเบี่ยงอย่างนี้เลยพี่เต้น คือ ยอด คือแต่ก่อนตอนพี่เล่นอัลฟาใหม่ๆเว้ยพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ถามลุงทำไมท่อมันต้องเบี่ยงออกมาไกลยาวทำไมมันต้องยืดยาวขนาดนี้ เขาว่าไง ทำไมเราทำแบบเสมอตัวถังไม่ได้ เออ เขาก็แบบทำหน้าเซ็งๆ เพราะมันไม่ได้อากาศม้วนผมก็ไม่เชื่อเว้ยตอนที่ทำท่อใหม่ก็บอกเอาสั้นๆผมอายเขา เป็นไง อากาศแม่งควันแม่งม้วนกลับไปในรถทำไม่ได้ ใช่ ต้องยาวอย่างเงี้ยให้มันบอกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่มีแคทาลิกคอนเวอร์เตอร์นะครับสมัยก่อนมันเลยต้องทิ้งไกลๆแล้วไม่งั้นถ้าเกิดไอ้ฟิลมันขึ้นมาสีก็จะเสีย มันม้วนพอขับเร็วๆปุ๊บลมมันม้วนรถติดๆไม่รู้สึกอะแต่พอขับเร็วปุ๊บลมมันม้วนตีเข้ามาเต็ม แอ รถ โร่ เลย ครับแอโร่ไดนาไมต์ เริ่มมีครับโยนมาขนาดนี้แล้วต้องแก้ให้เขาแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่ แบบชอบ ผมลืมโมอันหนึงไม่ได้เลย อะไร ก็คือกระจกมองข้างที่ผมรักมากอันนี้ฮะกระจกมองข้างตรงรุ่นเขาพี่เต้น หรอ เพราะว่ามันจะไม่มีเสียบตรงนี้ อ่าร ถรุ่นเนี้ยจะไม่มีเสียบกระจกตรงนี้เลยเอาจริงๆคันนี้มันแปลงมาพี่เต้น ก็คือบานพับเนี้ย ผมก็ชอบ บานพับเนี้ยมันต้องเป็นบานพับไม่มีรูไอคันคันนู้นนะเป็นแผล โอเค แต่อันเนี้ยแล้วมันก็เลยไม่มีกระจกข้างพี่เต้นมันก็เลยมาอยู่นี่จนได้ ว่ะสย เพราะว่าอันเนี้ยมันหนีบเข้าอันนี้เลยมันเฟี้ยว อ๋อนี่ไง พี่เต้นเอานิ้วแหย่ไประหว่างร่องด้วยพี่ นี่มันล่องประตูในสัตว์เจ็บนะไอ้เหี้ย เอาละ อะไรเต้เอาใจพี่อู๋หน่อยพี่ เออ ลองเอานิ้ววาง คือถ้าไม่ด่ากูก็อยากให้กูเจ็บตัวไอ้เหี้ยมีสองอย่าง อยากปั๊มนิ้วพี่เต้นเป็นภาษาเยอรมันไอ้เกชูดกระชีดอะไรตรงเนี้ยพี่ อย่าเลยครับ อ๋อครับ แล้ แล้ว ว มั มัน คันนี้ติดแอร์ไหมฮะ ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยครับพ่อ เยี่ยม คันนี้ขับไปตลกเลยนะเนี่ย ทำไม หลังคาตลก ตลกโอ้ย ไอโอ ตลก ไอโอยังเงียบเลย พี่ยังงง พี่ผมเล่นเร็วคันไหนต่อปอร์เช่บ้าง อ่ะไปอ้าวมาคันสุดท้ายคือดี5 คันปึ๊บ
น้องย้วยอะเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ น้อง ย้วย น้องย้วยจอดแห้งอยู่ครับ น้องย้วยถ้าใครอยาก น้องย้วยเหนื่อย น้องย้วยเหนื่อยครับเพราะว่าพี่ๆพาไปไกล ตั้งแต่ไปมาเลยกับน้องย้วยเหนื่อยเลย เหนื่อยเขาแฮกเลยฮะ ใครอยากดูน้องย้วยไปดูเอพิโซดที่ไปมาเล ก็จริงๆพี่เต้นผมทำย้วยมานานมากนะ อืม แบบจนใหม่ขนาดเนี้ยแล้วไปกับพวกพี่อ่ะกลับมาคือเก่าเลยอะคือแบบรถวินเลยคือรถแบบรถใหม่ๆอ่ะ ไปกับพวกพี่ รัน ไป รั กับ น ไอ้ อิน ภูริ คุณภูรินี่แหละ รันอินเสร็จพอดี รถใหม่ๆอ่ะกลับมาเก่าทุกคันเลยอ่ะ ไปกับคุณภูริครับ เนี่ย รับรองครับ ชิบหายแมนตัวจริงครับ คราวนี้ทางไม่ลำบากครับแค่ดันเนิน ไม่ไกลไม่ไกล วันเดียวยังพังรถได้เลย คันนี้นิดนึงแต่นิดนึงคือคันนี้เป็นรถคันแรกของโอป่ะใช่ป่ะเป็น โฟล์คคันแรก คันแรก เป็นเต่าคันแรกครับ ทีนี้เราก็จะมาดู992 รถใหม่ครับ เอารถใหม่บ้างเพราะว่าเริ่มปวดหลังครับ ก็เป็น992 เทน่าที เกียร์ เกียร์แมนนวลครับ นี่ มันเด็ดตรงนี้ ยัง ชอบ ทำความเข้าใจกับเขาอยู่ ชอบมี เขา คน เยอะเหลือเกินเขามีรถ7เกียร์ เจ็ดเกียร์ ชอบ ไม่เคยมีรถ7เกียร์ ชอบมีคนถามในช่องว่าทำไมชอบขับเกียร์ธรรมดาไม่เหนื่อยเหรอ สนุกตรงไหน ผมมันไม่อยากถามกลับเลยว่า คุณเคยขับเกียร์ธรรมดาหรือยัง ถ้าคุณเคย คุณจะรู้ว่ามันสนุก ถ้าคุณไม่เคย ผมอธิบายไปก็ไม่เก็ต จริงๆหลังๆผมเอาพีดีเกมกันเพราะว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเกียร์ธรรมดาเยอะแล้วอะไร พี่ เงี้ยแต่ว่า พี่ก็อยู่มานานแล้ว ครับเทน่าทีสีดำ ครับ อันนี้รถ AS เหรอ AS ครับ รถ AS ด้วยรถศูนย์นะครับ โอ้ไม่น่าชอบสีดำนะ โอ้จริงๆว่าชอบสีแป่นๆเหมือนคุณหนูครับ แต่ว่าเราชอบเกียร์ธรรมดาพี่ก็เลยแบบ เอาเกียร์ไว้ก่อน เอาเกียร์ไว้ก่อน เกียร์ แต่คันนี้มีลูกเล่นนะสติชชิ่งเขียวแต่ เด่นเหลือเกิน ไม่แต่ว่าพี่ เฮ้ยแต่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เบลโอ้โหเบล พี่ เห็นก่อนรถน่ะ พี่เดี๋ยวนะ เล่น นี่แม่งไม่ใช่ไวเปอร์กรีนเขียวนะเว้ย ดีโอ นี่มันนีออนกรีน ไม่กูนึกภาพบอก เขินแล้วเดี๋ยววันนี้กูทาดำมาไอ้แบมพอนเนี่ย เอายางขัดรองเท้ามาดิเน่มันเน่ มันสวยมันสวย สวย ก็แต่ว่าพี่ว่ารถใหม่สีเข้มๆบางทีมันก็ดีโอ เหมือน อุ้ย ไม่มี เชี่ยนิ่ม มากพี่ มีวัน แล้วเกียร์นี่ยังไงมันชิดมัน มี ใกล้กันปะ มันดีพี่แต่ต้องค่อยๆ อย่ารีบเขา อย่าแบบปั๊บ อย่าพบ ไม่ ว่าผิด ไม่ แน่ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่เข้า 5 หรือ 6 อ่ะ เกรด7ไม่เปิด เข้า 7 ไม่ได้ 3 ไป 7 ไม่มีทาง อ๋อมันล็อก 3 4 ไป 7 ไม่ได้ ล็อก ต้อง ไว้แล้ว 5 ก่อน เกรด7 ถึงจะเปิด แต่6 มา 3 ได้ 6 มา 3 ได้ กูทำบ่อย คือใครจะไปคิดนะว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยแม่งจะมีถึง 7 เกียร์ ใช่ จริงๆคือตอนแรกที่ได้ยินว่า Porsche ออก ไม่เคย 7กีร์า ใช้ถึงเลย พี่ดูหน้าปัดเขาก่อน อ่ะ วงเขียวด้วย วงเขียวครับ คือคันนี้ออปชั่นอ่ะมันน่ารักเพราะว่ามันเป็นดำแอคเซนต์เขียว อื เพ ม ราะว่าอย่างตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนาฬิกาตัวนี้อู๋ สปอร์ต เข้า โค กับ โน พี่เต้นมากเลย ส ต ป อ อน ร์ต เนี้ย โคโนเสื้ ต อ อนเนี้ย เสื้อ เข้ากับ เขียว พี่มากเลย อ่ะโอ้ใช่นี่ไงนี่ไง เขียวหมวกเขียว เบลเขียวพี่ต้องเบลเขียวเลยพี่ เอากุญแจมาเดี๋ยวกู เบล ขับกลับ เขียว บ้าน โอ้มึงจัดเลย บวกกำไรสักล้านหนึ่งพอปล่อยไปเลย ถือว่าได้เสพแล้ว เฮ้ย พี่เต้นได้ครับ นะเอาเดี๋ยวพี่ทิ้งหมวกไว้ให้นะรถทัวร์ไปโอ้เฮียโจรเข้าบ้าน อันนี้ได้ขับไปไหนบ้างยัง ตอนนี้จะรันอิน ใกล้ละ นี่รถใหม่คือรถที่มันใหม่หน่อย ที่เป็นรถสปอร์ตคันแรกๆโอ้เลยป่ะ ใช่ครับ ใช่ไหม พี่เต้นที่ออกศูนย์เลยครั้งแรกเลย ก็กูช้อยส์นะทีอ่ะพี่ว่า ใช่ แล้วก็นี่ติดไมดาร์ดด้วย นี่ เอ๊ะ สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์หน่อยครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมกันนะครับ นี่ เขา อะไร เขาจัดให้นะครับ ใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้เขาจัดให้นะครับ แล้วก็มี สปอนเซอร์ แปะผิดทั้งคันด้วยครับอันนี้ อันนี้ตอนแรกจะไปแปะแค่กระจกอะครับ แล้วก็ทางไมดาร์ดแปะให้ทั้งคันเลยนะครับ แล้วเขาก็หุ้นกับแบมบิโน ให้โอเลย อันนี้ขอบคุณไมดาร์ดมากเลยครับ ที่ติดผิดให้ แต่ก็ ก็มึงจะไปติดกระจกหน้า ผลพลอยได้โอ้จะไปติดกระจกหน้าตอนนี้รถโอ้ใหม่ปิ๊ง ไม่วันนั้นไปที่ไมล์นะที่ไปทับรถหรูก็เห็นคันนี้จอดอยู่ไหม เออ แล้วบอกโอ้ยโยแม่งโคตรรักเลยเนี่ย แม่งเอารถคลาสสิกมาติดทั้งคัน แม่งแบบอี30ประการอีลุกยืนแบบภูมิใจป่ะใช่ จริงๆ แล้วแม่งฟังผิด แบมบอกโอ้พี่นุกเขาแรปรถเราผิดเว้ยแต่ว่าพี่นุกเขาน่ารักเขาออกให้ด้วย โอเคก็เขาผิดแล้วนี่ เขาบอก อาร์ตพูดถูกติดแล้วรถเงาขึ้น เงาขึ้นเลยเนาะ แม่ง พี่ แม่งเหมือนแบบเล็บผู้หญิงไปทำเจลอ่ะ เงาขึ้นเยอะเลยอ่ะพี่รถแบบปิ๊งเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวนี้เขามีแว็กซ์ที่แบบว่าเอาไว้เคลือบสำหรับการลอยด้วยนะของ Swiss Wax แว็กเอาไว้เคลือบฟิล์มกันรอย
เพราะว่ามันจะได้อายุยืนขึ้นมันไม่แห้งไม่แตก มันวาวครับ แล้วก็เวลาล้างมันง่ายด้วยพี่อู๋ แม่งฟึบ ล้าง แต่ มา พี่ โค ชอบ ตร อันนี้พี่ชอบ good choice ไว้เดี๋ยวไปดันด้วยพี่ พี่เต้นเขาอยากได้อยู่ เขาอยากได้ GTS Gear PDK กูบอกเลย โอ้ยจะธรรมดาทุกคันนะบางทีมัน ไม่ ก็ ไหวอะ ผมเข้าใจนะพี่ ไหว บางทีเดินลงมาปุ๊บไอ้พวกรถพวกโฟวิวไม่อยู่อย่างเงี้ยกูยืนเท้าเอวอยู่หน้าบ้านวันนี้กูจะเอาคันไหนกูก็ดูขาซ้าย เอาวะกัดฟันขึ้นรถ ขาซ้ายเสร็จต้องดูเวลาด้วยมันกี่โมงแล้วเนี่ย ออกไป ติด รถติดหรือเปล่า พี่ ต่อให้ ที่ขั เป็นรุ่นใหม่รถติดก็ไม่ไหวพี่เต้น จริงเหรอ มันโอเคแต่ก็รู้สึกว่า มันก็เหนื่อยอะ มันก็เหนื่อยถ้าติดหนัก ก็ต้องเหยียบคลัตช์อยู่ ใช่ครับ ดีก็สนุกสนานนะวันนี้โอ้ขอบคุณมาก ๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ยินดีมากเลยครับ ขอบคุณที่เปิดบ้านให้ดู ได้ค ดู รับ รถที่ชอบ 4-5 คันนี้กับสตอรี่ เพื่อน เกินแล้วครับเหมือนเราไปกันหลายคันมากครับ เพื่อนผมที่เวลาถามมาในช่องอ่ะ อย่างไปบ้านพี่แปมแบบปิดคันรุ่นไว้คันนี้คืออะไรโอเคโนโน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับเอพิโซดนี้เต้น อูดูโอ Power by Tross ครับ นี่ เต้นอูดูโอ Powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer